26 คำสั่งบริหารในวันเดียวสถิติใหม่ในรอบ 88 ปีของประวัติศาสตร์อเมริกาเสียงปรบมือดังกึกก้องในทำเนียบขาวขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีคนที่ 47 ลงนามในคำสั่งที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าสหรัฐอเมริกาครั้งใหญ่จากการถอนตัวจากข้อตกลงระหว่างประเทศการปฏิรูประบบราชการครั้งใหญ่ไปจนถึงการเปลี่ยนชื่อสถานที่สำคัญระดับโลกทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในเวลาเพียงไม่กี่วันและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของยุคทองที่ทรัมป์ประกาศไว้ในวันสาบานตนแล้วจนถึงวันนี้เขาได้ทำอะไรไปแล้วบ้างและอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปติดตามได้ในจนถึงตอนนี้ทรัมป์ทำอะไรไปบ้างแล้ว 1. นโยบายการจัดการกับคนในประเทศหนึ่งในคำสั่งแรกที่ทรัมป์ลงนามคือการอภัยโทษครั้งใหญ่ให้กับผู้ที่เข้าร่วมเหตุการณ์จลาจลที่อาคารรัฐสภาเมื่อวันที่ 6 มกราคม ปี 2021 โดยประกาศอภัยโทษให้กับผู้ต้องหาเกือบ 1,500 คนที่ถูกดำเนินคดีและลดโทษผู้นำกลุ่ม Proud Boys และ Oath Keepers 14 คนซึ่งนับเป็นการอภัยโทษครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์อเมริกาการปฏิรูประบบราชการเป็นอีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญโดยทรัมป์ได้จัดตั้งกรมประสิทธิภาพของรัฐบาลหรือ DOGE ขึ้นโดยมีอีลอน มัสก์เป็นผู้นำหน่วยงานนี้มีภารกิจในการปรับปรุงซอฟต์แวร์ของหน่วยงานรัฐบาลทั้งหมดและมีเป้าหมายในการลดขนาดระบบราชการรวมทั้งลดค่าใช้จ่ายของรัฐบาลพร้อมกันนี้ยังมีคำสั่งให้ข้าราชการทั้งหมดกลับมาทำงานที่สำนักงานยกเลิกการทำงานทางไกลแบบ Work from Home และประกาศหยุดการจ้างงานใหม่ในหน่วยงานรัฐบาลกลางทั้งหมดยกเว้นตำแหน่งด้านความมั่นคงและการบังคับใช้กฎหมายคนเข้าเมืองนโยบายที่สร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างมากอีกประการหนึ่งคือการยกเลิกโครงการความหลากหลายความเท่าเทียมและการมีส่วนร่วมหรือ DEI ในหน่วยงานรัฐบาลทั้งหมดพร้อมทั้งประกาศให้รัฐบาลกลางรับรองเพียง2เพศเท่านั้นคือชายและหญิงส่งผลให้หน่วยงานต่างๆต้องยกเลิกโครงการที่เกี่ยวข้องกับความหลากหลายทางเพศทั้งหมดรวมถึงการเปลี่ยนแปลงเอกสารราชการเช่นหนังสือเดินทางและวีซ่าให้มีเพียง2ตัวเลือกเท่านั้นความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงการปรับโครงสร้างการบริหารประเทศครั้งใหญ่โดยเฉพาะการจัดการกับระบบราชการและนโยบายทางสังคมซึ่งได้รับเสียงสนับสนุนอย่างมากจากฐานเสียงของทรัมป์แต่ก็สร้างความกังวลให้กับกลุ่มสิทธิมนุษยชนและองค์กรพัฒนาเอกชนที่เห็นว่านโยบายเหล่านี้อาจจะนำไปสู่การเลือกปฏิบัติและลดทอนความก้าวหน้าทางสังคมที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา 2. นโยบายระหว่างประเทศการถอนตัวจากองค์การระหว่างประเทศใหญ่ๆถือเป็นหนึ่งในนโยบายเร่งด่วนของทรัมป์โดยเขาได้ลงนามในคำสั่งถอนสหรัฐอเมริกาออกจากองค์การอนามัยโลกเป็นครั้งที่ 2พร้อมวิจารณ์การทำงานขององค์กรในช่วงการระบาดของโควิด -19 และยังได้ถอนตัวจากข้อตกลงปารีสว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอีกครั้งทั้งที่สหรัฐนั้นเพิ่งกลับเข้าร่วมในสมัยประธานาธิบดีไบเดนการแสดงจุดยืนด้านการต่างประเทศของทรัมป์ยังรวมถึงการเปลี่ยนชื่ออ่าวเม็กซิโกให้เป็นอ่าวอเมริกาโดยสั่งให้เปลี่ยนชื่อในแผนที่และเอกสารของรัฐบาลกลางทั้งหมดพร้อมกับการเปลี่ยนชื่อภูเขาไฟเดนาลีกลับไปเป็นภูเขาไฟแมคคินลีย์เพื่อเป็นเกียรติแก่อดีตประธานาธิบดีผู้สนับสนุนนโยบายภาษีศุลกากรที่เข้มงวดแม้จะเป็นการกระทำที่ขัดกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชนพื้นเมืองอลาสก้าในด้านเทคโนโลยีทรัมป์ได้เลื่อนการบังคับใช้กฎหมายห้าม TikTok ออกไป75วันทั้งที่ก่อนหน้านี้แอปพลิเคชันดังกล่าวได้หยุดให้บริการในสหรัฐไปแล้วการตัดสินใจครั้งนี้ทำให้หลายฝ่ายประหลาดใจเพราะขัดกับข้อเสนอในโครงการ 2025 โปรเจกต์ที่มองว่า TikTok เป็นภัยคุกคามความมั่นคงแห่งชาตินโยบายต่างประเทศของทรัมป์สะท้อนแนวคิดอเมริกาต้องมาก่อนอย่างชัดเจนโดยเฉพาะการถอนตัวจากความร่วมมือระหว่างประเทศและการแสดงอำนาจผ่านการเปลี่ยนแปลงชื่อสถานที่สำคัญแม้จะสร้างความกังวลให้กับพันธมิตรทั่วโลกแต่ก็ได้รับการสนับสนุนอย่างมากจากฐานเสียงที่ต้องการเห็นอเมริกาแข็งแกร่งและเป็นอิสระจากพันธะระหว่างประเทศ 3. นโยบายชายแดนและการย้ายถิ่นการประกาศภาวะฉุกเฉินที่ชายแดนทางใต้เป็นหนึ่งในคำสั่งแรกๆของทรัมป์พร้อมกับการส่งกำลังทหารและกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิไปประจำการที่ชายแดนเม็กซิโกโดยอ้างเหตุผลด้านการค้ายาเสพติดการลักลอบข้ามแดนและอาชญากรรมข้ามชาตินอกจากนี้ยังประกาศให้แก๊งอาชญากรรมยาเสพติดข้ามชาติอย่าง MS-13 และเทรนเดอารากัวเป็นองค์กรก่อการร้ายต่างชาติ
เทียบเท่ากับกลุ่มก่อการร้ายอย่างไอซิสทรัมป์ยังได้ออกคำสั่งที่อาจจะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์อเมริกาด้วยการยกเลิกสิทธิพลเมืองโดยกำเนิดสำหรับเด็กที่เกิดจากพ่อแม่ที่เข้าเมืองผิดกฎหมายหรือถือวีซ่าชั่วคราวซึ่งคำสั่งนี้มีผลบังคับใช้กับเด็กที่เกิดหลังจาก30 วันนับจากวันที่ออกคำสั่งโดยทรัมป์อ้างถึงวลีอยู่ภายใต้เขตอำนาจศาลในรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่14แม้ว่านักกฎหมายหลายคนเห็นว่าการตีความเช่นนี้อาจขัดกับเจตนารมณ์ดั้งเดิมของรัฐธรรมนูญนอกจากนี้เขายังได้ยกเลิกโครงการ CHNB ของอดีตประธานาธิบดีไบเดนที่อนุญาตให้ผู้อพยพจากคิวบาเฮตินิการากัวและเวเนซุเอลาสามารถย้ายถิ่นฐานเข้าสหรัฐได้อย่างถูกกฎหมายพร้อมกับการนำโทษประหารชีวิตกลับมาใช้กับอาชญากรรมร้ายแรงที่กระทำโดยผู้อพยพผิดกฎหมายการเปลี่ยนแปลงนโยบายคนเข้าเมืองในครั้งนี้นับว่ารุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกายุคใหม่สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของทรัมป์ที่มองว่าการควบคุมชายแดนอย่างเข้มงวดและการจำกัดการเข้าเมืองเป็นกุญแจสำคัญในการฟื้นฟูความยิ่งใหญ่ของอเมริกาแม้ว่าจะมีข้อมูลว่าจำนวนผู้ข้ามพรมแดนได้ลดลงอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา 4. นโยบายพลังงานและสิ่งแวดล้อมการประกาศภาวะฉุกเฉินด้านพลังงานแห่งชาติเป็นหนึ่งในคำสั่งสำคัญของทรัมป์คำสั่งนี้มาพร้อมกับนโยบาย Drill Baby Drill ที่มุ่งเน้นการเพิ่มการผลิตเชื้อเพลิงฟอสซิลโดยเฉพาะในรัฐ阿拉斯กาซึ่งทรัมป์มองว่าเป็นกรณีพิเศษที่ต้องดำเนินการทันทีการถอนตัวจากข้อตกลงปารีสเป็นครั้งที่2ของทรัมป์ส่งผลกระทบต่อความพยายามระดับโลกในการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศพร้อมกันนี้เขายังได้ระงับโครงการพลังงานสีเขียวทั้งหมดของรัฐบาลไบเดนรวมไปถึงการยกเลิกเงินทุนสนับสนุนที่จัดสรรผ่านกฎหมายลดเงินเฟ้อและกฎหมายโครงสร้างพื้นฐานยุติการเช่าฟาร์มกังหันลมของรัฐบาลกลางและเพิกถอนคำสั่งควบคุมสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านอกจากนี้ทรัมป์ยังได้ระงับกฎระเบียบใหม่ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องสิ่งแวดล้อมรวมถึงแผนการของรัฐบาลไบเดนในการจำกัดสาร PFAS หรือสารเคมีตลอดกาลสารที่มีความทนทานสูงสลายตัวช้ามากในน้ำดื่มและน้ำผิวดินซึ่งเป็นสารที่ไม่สลายตัวในสิ่งแวดล้อมและเป็นอันตรายต่อสุขภาพการตัดสินใจนี้สร้างความกังวลให้กับนักสิ่งแวดล้อมและองค์การด้านสาธารณสุขแม้ว่าหน่วยงานพิทักษ์ด้านสิ่งแวดล้อมจะอ้างว่าเป็นเพียงขั้นตอนปกติของการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลการเปลี่ยนแปลงนโยบายด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อมครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงการหวนกลับไปสู่ยุคเชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างเต็มรูปแบบโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสะท้อนวิสัยทัศน์ของทรัมป์ที่มองว่าความมั่นคงทางพลังงานและการเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นสำคัญกว่าการปกป้องสิ่งแวดล้อม 5. ความเชื่อมโยงกับโปรเจกต์ 2025 ในช่วงหาเสียงเลือกตั้งทรัมป์ยืนยันหนักแน่นว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับโครงการโปรเจกต์ 2025 และไม่เคยอ่านมาด้วยซ้ำแต่การวิเคราะห์คำสั่งบริหารในช่วงสัปดาห์แรกของการดำรงตำแหน่งนั้นกลับพบว่ามากกว่า2ใน3ของคำสั่งทั้งหมดสะท้อนแนวทางที่ระบุไว้ในเอกสารพิมพ์เขียวขนาด922หน้าฉบับนี้โปรเจกต์ 2025 เป็นแผนนโยบายขนาดใหญ่ที่จัดทำโดยกลุ่มอนุรักษ์นิยมในสหรัฐอเมริกานำโดยมูลนิธิ Heritage Foundation และองค์กรอื่นๆอีกกว่า100แห่งโครงการนี้มีเป้าหมายในการปฏิรูปรัฐบาลกลางสหรัฐอย่างรุนแรงโดยมุ่งเน้นการเพิ่มอำนาจให้ประธานาธิบดีลดขนาดระบบราชการและผลักดันนโยบายอนุรักษ์นิยมในด้านต่างๆเช่นการควบคุมการอพยพเข้าเมืองและการปกป้องค่านิยมแบบดั้งเดิมซึ่งในอดีตนั้นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีความเกี่ยวข้องกับโครงการนี้อย่างมีนัยสำคัญความเชื่อมโยงยิ่งชัดเจนขึ้นเมื่อพิจารณาทีมงานระดับสูงของทรัมป์ทอมโฮแมนผู้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการด้านชายแดนจอห์น แรดคลิฟฟ์ผู้อำนวยการ CIA และเบรนแดน คาร์ประธานคณะกรรมการกลางกำกับดูแลกิจการสื่อสารล้วนเป็นผู้ร่วมเขียนโครงการปี 2025 นอกจากนี้รัสโวลต์ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการสำนักงบประมาณยังเป็นผู้เขียนบทที่ว่าด้วยอำนาจประธานาธิบดีในเอกสารฉบับนี้พอล แดนส์อดีตผู้กำกับดูแลโครงการปี 2025 กล่าวว่านี่คืองานที่เราตั้งใจทำมาตลอดและชี้ว่าความรวดเร็วและความลึกของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นผลจากการเตรียมการของโครงการปี 2025 แม้ทำเนียบขาวจะยังคงยืนยันว่าประธานาธิบดีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับโครงการปี 2025 และคำสั่งต่างๆนั้น
เป็นเพียงการทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนชาวอเมริกันการดำเนินการอย่างรวดเร็วและเป็นระบบภายในสัปดาห์แรกของรัฐบาลทรัมป์สะท้อนให้เห็นถึงการเตรียมการอย่างละเอียดก่อนเข้ารับตำแหน่งซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการบริหารงานในสมัยแรกของเขาแสดงให้เห็นว่าทรัมป์และทีมงานได้เรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตและวางแผนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไว้อย่างรอบคอบโดยมีพิมพ์เขียวของโครงการโปรเจกต์ 2025 เป็นแนวทางนั่นเอง